รสชาติของการล้างแค้นอย่างแสนสาสมก็ไม่ต่างจากรสชาติของการปรุงอาหารอันเลิศรสสวัสดีทุกคนนะคะ Movie in Detail วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังในตำนานกับเชือดก่อนชิมนี่ถือเป็นหนังสแลชเชอร์เรื่องหนึ่งของประเทศไทยที่ยังไม่ทันได้เข้าฉายก็มีประเด็นกันซะแล้วไล่มาตั้งแต่ชื่อเรื่องตอนแรกเนี่ยทางค่ายเขาใช้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนแต่ทางคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์หรือที่เราเรียกกันว่ากองเซ็นเซอร์เขาไม่ให้ผ่านแล้วก็มีการสั่งให้ตัดทอนเนื้อหาของภาพยนตร์ออกด้วยคือเดี๋ยวผมจะมาชวนคุยประเด็นนี้แยกได้อีกพาร์ทหนึ่งว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมาชวนคุยในแง่กฎหมายว่าทำไมต้องมีกองเซ็นเซอร์เขามีอำนาจถึงขั้นไหนสั่งแบนสั่งอะไรได้หมดเลยหรือเปล่าแต่ตรงนี้จะขอสรุปว่าทางผู้สร้างเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อภาพยนตร์เป็นเชือดก่อนชิมและสิ่งที่เราได้ชมกันในโรงนั้นเป็นฉบับที่ต้องหั่นถูกตัดต่อใหม่ตามคำสั่งของคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์นั่นเองแล้วฉบับอันคัตเราจะหาดูได้จากที่ไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีการขายแบบแผ่นบูเรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งคิดว่าน่าจะมีนะคือผมพยายามหาแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ดูทางออนไลน์ได้แต่ก็ยังไม่เจอคือใครมีข้อมูลสามารถเม้นบอกกันได้นะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เอาตรงๆเลยคือจากภาพจำนะสิ่งแรกที่นึกถึงคือความดิบคือผมจำได้แค่ว่ามันกอสุดๆนี่ก็เป็นสิ่งที่จำได้จากการดูภาพยนตร์ด้วย mindset ณตอนนั้นแต่กับตอนนี้มองย้อนไปดูใหม่เนี่ยแน่นอนไอ้ความดิบมันก็ยังคงสะเทือนขวัญผมอยู่แต่สิ่งที่เห็นได้ลึกขึ้นคือประเด็นต่างๆที่ภาพยนตร์สอดแทรกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในครอบครัวที่ถูกส่งต่อมาในตระกูลราวกับสูตรก๋วยเตี๋ยวบาดแผลทางใจความเจ็บปวดความบอบช้ำการถูกกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนคนคนหนึ่งให้บิดเบี้ยวได้ขนาดไหนรวมไปถึงนัยยะทางการเมืองที่สะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจนผ่านฉากหลังของเหตุการณ์6ตุลาทั้งหมดนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบทะลุปุโป่งไปยันตับไตไส้พุงเชือดก่อนชิมเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่19มีนาคมปีพศ2552จัดจำหน่ายโดยพระนครฟิล์มกำกับและเขียนบทโดยคุณที่ว่าเมยไทยสงก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนหรือเชือดก่อนชิมนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุตรที่นำแสดงโดยพี่ใหม่เจริญประคือบุตรเนี่ยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายของครอบครัวเพราะว่าสามีไม่เอาการเอางานแล้วก็ชอบเล่นการพนันแล้วก็ยังไปสร้างหนี้เอาไว้เธออีกอยู่มาวันหนึ่งบุตรก็ออกไปขายของตามปกติก็ขายก๋วยเตี๋ยวรถเข็นนั่นแหละแต่ก็ไปเจอกับเหตุจลาจลเข้าแน่นอนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้หยิบยกเอาเหตุการณ์6ตุลาเมื่อปีพศ2519มาเป็นฉากหลังในวันนั้นเองบุตรก็ได้เจอกับอัดและทั้งคู่ก็รอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์ที่บานปลายและพอกลับมาบ้านเธอก็พบว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งได้เข้ามาแอบอยู่ใต้รถเข็นก๋วยเตี๋ยวของเธอทว่าเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วจากการถูกยิงด้วยมรสุมที่รุมเร้าทั้งปัญหาชีวิตปัญหาการเงินหนี้ที่ตนไม่ได้ก่อทำให้บุตรเลือกที่จะทำตามสูตรก๋วยเตี๋ยวรสเลิศที่สืบทอดมาจากแม่ของเธอคือก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาจากเนื้อมนุษย์ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้สะท้อนให้เราได้เห็นหลายๆด้านเสมือนเป็นภาพสะท้อนของความรุนแรงในครอบครัวไม่ว่าจะชายหรือหญิงรวมไปถึงผลกระทบต่อผู้ที่เกี่ยวข้องและเราจะได้เห็นถึงความบิดเบี้ยวของคนคนหนึ่งเสมือนตัวแทนของผู้ถูกกระทำที่แปลเปลี่ยนมาเป็นผู้ลงมือและแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่ารีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์มาเริ่มกันที่สตอรี่ไลน์ก็อย่างเคยคือผมจะเล่าแบบคร่าวๆให้ทุกคนรู้ที่มาที่ไปและอย่างที่บอกตอนต้นนะครับว่าเรื่องนี้ที่เราได้ดูในโรงนั้นเป็นฉบับที่ตัดต่อใหม่ส่วนฉบับอันคัตแบบถูกลิขสิทธิ์ผมเองก็ยังหาไม่ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ผมก็ได้ไปรวบรวมจากตามคอมเมนต์ตามรีวิวทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะเขาก็จะมาเล่าว่าแบบอันคัตนั้นมันเป็นแบบไหนมีอะไรที่ต่างกันไปบ้างเรามาเริ่มกันที่ตัวละครหลักของเรื่อง
คือบุตรเธอเนี่ยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายของครอบครัวเพราะว่าสามีชอบเล่นพนันแล้วก็ไม่ทำงานแล้วก็ยังไปสร้างหนี้ไว้เจ้าหนี้ก็ชอบมาตามกับเธอเพราะว่าหาตัวสามีไม่เจอซึ่งตอนนั้นบุตรก็บอกไปว่ามันหนีไปกับอ้อยแล้วอ้อยเนี่ยคือตัวละครที่เป็นพี่เลี้ยงจ้างมาเพื่อที่จะดูแลบัวซึ่งก็มีแฟนของอ้อยที่มาตามหาอ้อยกับบุตรเช่นกันดูเหมือนตอนเริ่มเรื่องเนี่ยทางอ้อยแล้วก็สามีเธอจะหายตัวไปและเธอก็ให้เหตุผลว่าทั้งคู่หนีไปด้วยกันตอนนี้บุตรก็อาศัยอยู่กับบัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ขาพิการซึ่งเธอบอกว่าเป็นน้องสาวตอนเริ่มเรื่องเนาะวันหนึ่งบุตรก็เข็นรถออกไปจากบ้านก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวปกติแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุจลาจลขึ้นทำให้เธอต้องหนีตายจากลูกปืนของเราเจ้าหน้าที่รัฐโดยมีอัตพลช่วยเอาไว้ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้อย่างที่บอกไปแล้วเขาหยิบยกเอาเหตุการณ์6 ตุลาเมื่อปี 2519มาเป็นฉากหลังทีนี้พาบุตรกับอัดรอดมาได้ปุ๊บเธอก็กลับบ้านไปปรากฏว่าใต้รถเข็นน่ะมันมีศพของนักศึกษาคนหนึ่งที่โดนยิงเสียชีวิตอยู่ในนั้นด้วยปัญหาที่รุมเร้าบุตรก็ได้นึกถึงสูตรก๋วยเตี๋ยวและสิ่งที่แม่เคยบอกเอาไว้แม่ของเธอสอนว่าเลือดอุ่นๆเนื้อสดๆจากร่างที่ยังหายใจอยู่เนี่ยเป็นส่วนผสมหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับอาหารและมันเป็นอาหารที่ปรุงแต่งเพื่อปกป้องชีวิตของคนในครอบครัวเรานี่คือสิ่งที่แม่เธอสอนเธอก็เลยตัดสินใจเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้านแล้วก็ใช้วัตถุดิบเป็นเนื้อมนุษย์ปรากฏว่าร้านขายดิบขายดีโอ้โหคนชอบอร่อยจนอัดก็ได้มาเจอกับเธออีกครั้งทั้งคู่ก็กุ๊กกิ๊กกันนั่นแหละแล้วอัดก็เวียนมาช่วยที่ร้านอยู่ทุกวันมาช่วยเสิร์ฟช่วยเก็บช่วยทำมีวันหนึ่งอัดไม่อยู่และอีตาเจ้าหนี้เนี่ยมันมาทวงเงินถึงที่ร้านมาพร้อมกับลูกน้องอีก2 คนซึ่งแน่นอนว่าโดนเก็บไปตามระเบียบคือซีนนี้เป็นอะไรที่โคตรดิบ คือเจบุตรโหดมากและพี่ใหม่แสดงได้นิ่งมากคือความสัมพันธ์ของบุตรกับอัดก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนอัดเนี่ยบังเอิญไปเจอศพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในโอ่งหลังบ้านแน่นอนว่าศพนี้คือศพของบัวที่บุตรเรียกว่าเป็นน้องสาวถึงจุดนี้ทุกคนก็จะได้รู้ความจริงว่าน้องบัวนั้นตายไปแล้วที่ผ่านมาที่เราเห็นบุตรกับบัวอยู่ด้วยกันเนี่ยคือสิ่งที่บุตรเห็นไปเองทั้งสิ้นแล้วหนังก็ย้อนให้เราได้เห็นว่าจริงๆบัวเนี่ยถูกประวิตรที่เป็นสามีแล้วก็อ้อยที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยคือทั้งคู่ก็เป็นชู้กันนั่นแหละเนาะจับบัวกดน้ำในโอ่งจังหวะนั้นบุตรไปเจอเข้าแล้วก็จัดการสังหารทั้ง2 คนลากมาขังไว้ในห้องลับใต้บ้านแล้วไม่นานแฟนหนุ่มก็มาตามหาอ้อยกับบุตรซึ่งก็โดนนางเก็บไปอีกคนขังเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าจากที่แม่สอนมาคือต้องเป็นเนื้อเป็นเลือดจากร่างที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงจะอร่อยพออาจเจอศพน้องบัวใช่ไหมเรื่องก็ไปถึงตำรวจคือมันก็น่าสงสัยแหละว่าทำไมไม่แจ้งความและประวิตรกับอ้อยเนี่ยหายตัวไปไหนซึ่งบุตรก็ไม่ได้ตอบอะไรตำรวจเลยและตอนนั้นก็ไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มก็เลยจำเป็นที่ต้องปล่อยตัวกลับหลังจากนั้นมาอัดก็หลบหน้าเธอแล้วก็เริ่มหันไปคบหากับนิดลูกสาวบ้านคนมีตังลูกคุณหนูคนนึงคือตอนแรกผมมองนะว่าใครว่าทำไมหน้าคุ้นๆปรากฏว่าคือใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองแล้วหนังก็ได้แฟลชแบ็กให้เราได้เห็นอีกปมหนึ่งของบุตรคือเธอโดนจับหัวกดน้ำในโอ่งและข่มขืนโดยพ่อกับพี่ชายของเธอเองแล้วก็ตั้งครรภ์ขึ้นแม่ของบุตรก็บอกกับสามีก็คือพ่อของบุตรว่าหาผัวให้มันซะเป็นขี้ปากชาวบ้านแต่พ่อนี่ก็ทำตามคำสั่งก็ไปทาบทามประวิตรอิตาประวิตรเห็นบุตรครั้งแรกก็ชอบเลยก็เลยตกลงปรงใจมาจนเกิดเป็นเหตุการณ์ณปัจจุบันคือตอนท้ายเนี่ยบุตรก็ไม่พอใจอัดเนาะก็เลยไปหลอกคุณหนูนิดมาคือกะจะเอาทำก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละแต่ปรากฏว่าอัดมาช่วยไว้ทันส่วนบุตรนั้นก็คือสติแตกแล้วก็ถือมีดวิ่งออกไปตามถนนไปหยุดอยู่บนสะพานและหนังก็ได้แฟลชแบ็กให้เราได้เห็นอีกปมหนึ่งคือเด็กที่เกิดมาจากการข่มขืนเนี่ยตอนนั้นแม่บุตรเป็นคนทำคลอดให้แต่ตอนที่น้องออกมาคือผมคิดว่าแม่ของบุตรก็ตั้งใจทำตกแล้วก็เตะซ้ำคือกะจะให้เสียชีวิตนั่นแหละแต่ปรากฏว่าไม่ตายและเด็กคนนี้ผมก็คิดว่าคือน้องบัวเพราะตอนสุดท้ายเนี่ยมันมีฉากที่เธอมองลงไปในน้ำและเห็นร่างของบัวลอยขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าบัวลูกแม่คือเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าน้องบัวเนี่ยคือลูกแต่ตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าทำไมก่อนหน้านี้เธอเรียกแทนตัวเองว่าพี่แล้วก็เรียกบัวว่าน้องคือตรงนี้หนังไม่ได้บอกเราชัดเจนมากแต่ผมคิดว่าน้องบัวเนี่ยถ้าให้มองมันก็เปรียบเสมือนเป็นเข็มคอยทิ่มแทงบาดแผลในใจของเธอพอเด็กคนนี้เกิดมาจากการถูกข่มขืนแน่นอนว่าทุกครั้งที่เห็นหน้าลูกมันก็จะไปย้ำเตือนเธอให้นึกถึงเรื่องเลวร้ายที่เคยเผชิญมาเลยอาจจะเป็นกลไกทางจิตที่ปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่ลูกของเธอแม้จะรู้อยู่แก่ใจก็ตามและช่วงท้ายนี้ก็แฟลชแบ็กอีกคือเราก็จะได้เห็นอีกปมหนึ่งว่าแม่ของเธอเนี่ยเป็นคนวางยาฆ่าพ่อและพี่ชายของบุตรและหลังจากที่ได้ประวิตรมาเป็นสามีแล้วบุตรก็จัดการวางยาแม่ของตัวเองแล้วก็บอกว่าจากนี้ไปทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับฉันและท้ายที่สุดแล้วบุตรก็เห็นภาพของเด็กคนหนึ่งที่ตัวเองคุ้นเคยเป็นภาพของตัวเธอนั่นแหละบอกว่ากลับบ้านกันเถอะแล้วเธอก็ตัดสินใจกระโดดน้ำลงไปทางอัดทางตำรวจไม่มีใครหาตัวพบส่วนอิตาอัดนี่ก็โชคร้ายมากคือถูกตำรวจเพ่งเล็งว่ามี
ส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรมทั้งหมดทั้งที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยซึ่งในตอนจบก็จะปรากฏภาพของบุตรขึ้นมาที่ท่าน้ำแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งก็เห็นแม่กำลังหั่นวัตถุดิบเตรียมทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็คือแขนขาห้อยเต็มไปหมดและบุตรก็ได้กลับไปเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆด้วยรอยยิ้มพร้อมความอบอุ่นที่ยิ้มตอบกลับมาจากคนเป็นแม่เสมือนบุตรได้พบกับความสงบสุขในใจอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันสถานที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยความบอบช้ำและเจ็บปวดสำหรับเธอเช่นกันก็เป็นอันจบเชื่อก่อนชิมคือตัวหนังเนี่ยจะเล่าสลับไทม์ไลน์ไปมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันบางคนไม่ใช่บางคนหลายคนอาจจะดูแล้วงงๆซึ่งตอนแรกผมงงและจากที่ได้อ่านมาเนี่ยฉบับอันคัทคือเขาจะเปิดเรื่องด้วยมีผู้ชายคนนึงมาตามหาแฟนที่ชื่ออ้อยกับบุตรและอยู่ๆบุตรเขาจัดการเอาไปขังไปทรมานไว้ห้องใต้บ้านและเรื่องราวก็จะค่อยๆเผยไปว่าอ้อยคือใครไปมีความสัมพันธ์กับประวิตรสามีเธอยังไงทั้งคู่ไปทำอะไรเจอบุตรจัดการยังไงแล้วก็เล่าย้อนอดีตไปเรื่อยๆคือผมมองว่าเป็นการตัดต่อที่ดูค่อนข้างน่าสนใจและน่าจะดูรู้เรื่องกว่าฉบับที่ถูกกองเซ็นเซอร์หั่นคือฉบับที่เราได้ดูกันเนี่ยหรือฉบับที่กองเซ็นเซอร์เขาสั่งให้ตัดใหม่เขาเอาฉากไปสลับกันหมดเลยคือมันทำให้ผมรู้สึกงงในบางปมของตัวละครณตอนนั้นอย่างเรื่องสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อมนุษย์เนี่ยที่มันสืบทอดมาในครอบครัวคือตอนแรกผมไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมบุตรถึงต้องทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อมนุษย์ตามที่แม่เคยทำเพราะแค่มันสืบทอดมาหรือเปล่าหรือเพราะว่าเธอถูกปลูกฝังมาแต่เด็กหรือเปล่าหรือเป็นแค่ความผิดปกติทางจิตที่ส่งผลต่อการตัดสินใจและศีลธรรมในตัวกันแน่แต่ในฉบับอันคัทเนี่ยมันจะมีคำสอนของแม่ชัดเจนว่าไอ้สูตรก๋วยเตี๋ยวเนี้ยให้บุตรจำเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ที่ลำบากให้ใช้มันจะช่วยครอบครัวเราได้ซึ่งหนังก็ทำให้เราเห็นว่าตอนที่แม่ทำเมื่อก่อนแกทำเป็นหม้อๆเลยใหญ่มากๆแสดงว่านั่นต้องขายดีแน่ๆแต่พอบุตรฆ่าแม่ไปเธอก็ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวตามสูตรเนื้อมนุษย์ต่อก็แค่ก๋วยเตี๋ยวรถเข็นธรรมดาทั่วไปจนประวิตรสามีไปก่อเรื่องไหนจะหนี้สินไหนจะลูกถูกฆ่าตายทุกอย่างมันถาโถมมาคือเรื่องลูกที่ตายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดทวิสต์ให้ใจเธอค่อนข้างที่จะบิดเบี้ยวไปจากคนปกติตอนนั้นบุตรก็คงคิดว่าจะต้องช่วยครอบครัวเพียงคนเดียวที่คิดว่าเหลืออยู่ก็คือน้องบัวเนี่ยแต่ความจริงแล้วคือตายไปแล้วก็เลยตัดสินใจทำตามสูตรเนื้อมนุษย์ที่สืบทอดมาจากแม่เพราะรู้ดีว่ายังไงมันก็จะอร่อยและขายดีแน่นอนแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆตรงจุดนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตัดต่อนะครับว่าคือแม้ใจหลักของภาพยนตร์มันอาจจะยังอยู่แต่มันจะครบถ้วนกระบวนความแค่ไหนและคนดูจะรับสารได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็อีกเรื่องนึงมาถึงประเด็นแรกที่ผมจะชวนดูคือประเด็นที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเผชิญกับคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์หรือที่เราเรียกกันว่ากองเซ็นเซอร์นั่นเองคือต่อจากนี้ผมจะขอเรียกเป็นกองเซ็นเซอร์สั้นๆแล้วกันนะจะได้ฟังง่ายๆเนาะซึ่งกองเซ็นเซอร์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงวัฒนธรรมอย่างที่บอกนะครับว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนข้อมูลอ้างอิงจากทางสนุก .com และผู้จัดการออนไลน์ถึงการสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องในสมัยนั้นบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนต้องเปลี่ยนชื่อเนื่องจากทางกองเซ็นเซอร์ให้เหตุผลว่าเรื่องนี้มีชื่อเรื่องและเนื้อหาที่รุนแรงเกินไปทางทีมผู้สร้างต้องตัดต่อเนื้อหาใหม่ถึง4รอบกว่าจะผ่านและชื่อเชือดก่อนชิมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการแอบจิกกัดเบาๆหรือเปล่านะคืออารมณ์มันแบบโดนกองเซ็นเซอร์เชือดก่อนที่คนดูอย่างเราจะได้ลองชิมอะไรประมาณนั้นเพราะโดนเชือดไปเยอะจริงๆคือจากที่ได้อ่านมาเนี่ยฉบับอันคัทคนที่ได้ดูเขาบอกว่ารู้เรื่องกว่าเยอะไม่งงระทึกกว่าจังหวะสยองดีกว่าคือฉากโหดไม่ได้ต่างจากที่เราดูมากเท่าไหร่แต่อารมณ์มันส่งกว่าฉบับที่โดนตัดแล้วนั่นเองตอนนั้นก็มีหลายคนสงสัยนะครับผมเองก็สงสัยคือมันมีหนังฮ่องกงเรื่องนึงที่ฉายเมื่อปี2536ชื่อ The Untold Story ชื่อไทยมันคือซาลาเปาเนื้อคนและภาพยนตร์เรื่องนี้รุนแรงกว่ามากทั้งในแง่เนื้อหาและการฆาตกรรมแถมยังเอามาจากเรื่องจริงอีกตรงนี้คุณทิวาที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเขาก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าก็ท้วงไปเหมือนกันว่าทำไมเรื่องนี้มันใช้ชื่อนี้ได้ทางกองเซ็นเซอร์ตอบเหตุผลกลับมาว่าหนังเรื่องซาลาเปาเนื้อคนเนี่ยมันเป็นอาหารจีนฮะครั้งแรกที่อ่านคือฮะเรียลี่อย่างวะแล้วก็มีการตั้งคำถามแหละคือช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องหนึ่งที่ฉายก่อนหน้าไม่กี่เดือนที่ชื่อว่า Watchmen ขอเท้าความก่อนว่า Watchmen เนี่ยมันเป็นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบเนื้อหามันหนักมากๆการต่อสู้ฆ่ากันแบบเลือดสาดประเด็นความรุนแรงฉากที่มี SI กันคือถ้าเทียบเลเวลสมัยนี้คงเทียบได้กับซีรีส์ The Boy แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า Watchmen น่ะเนื้อหามันหนักหน่วงกว่ามากๆเลยนั่นแหละเขาก็ตั้งคำถามกันว่าทำไม Watchmen ไม่โดนหั่นโดนเชือดอะไรเลยวะพี่ที่ว่าเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าถามไปเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องไอ้ฉากที่มี SI เนี่ยกองเซ็นเซอร์เขาก็ให้คำตอบมาว่าอันนั้นมันเป็นวัฒนธรรมของเมืองนอกถ้าเป็นหนังไทยเนี่ยเขาจะใช้อีกแบบหนึ่งฟังแล้วก็ยังฮะเรียลี่
ก็นั่นแหละครับถ้าใครพอติดตามวงการหนังบ้านเรามาบ้างเนี่ยมันก็มีหลายต่อหลายเรื่องที่ต้องมาสู้รบปรบมือกับความไม่ค่อยมีสแตนดาร์ดบางอย่างของคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์คืออะไรและมีไว้เพื่ออะไรที่เราเรียกกันสั้นๆว่ากองเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นคณะบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิที่ถูกแต่งตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์พ.ศ. 2551มีไว้เพื่อพิจารณาตรวจสอบกลั่นกรองภาพยนตร์และวิดีทัศน์ที่เข้าฉายหรือเผยแพร่ต่อสาธารณชนทีนี้เรามาดูพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์2551กันสักนิดเอามาตราหลักๆแล้วกันเนาะมาตรา25เขาบอกว่าภาพยนตร์ที่นำออกฉายให้เช่าแลกเปลี่ยนหรือจำหน่ายในราชอาณาจักรต้องผ่านการตรวจพิจารณาและได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ก็คือทุกเรื่องที่ฉายให้เช่าแลกเปลี่ยนจำหน่ายในไทยต้องผ่านตากองเซ็นเซอร์หมดต่อมามาตรา26เขาบอกว่าให้คณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์กำหนดประเภทภาพยนตร์เขามีแบ่งไว้7ประเภทอันแรกคือประเภทที่ส่งเสริมการเรียนรู้และควรส่งเสริมให้มีการดูประเภทที่2คือเหมาะสมกับผู้ดูทั่วไปประเภทที่3เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่13ปีขึ้นไปประเภทที่4อายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปประเภทที่5 18ปีขึ้นไปประเภทที่6ห้ามผู้มีอายุต่ำกว่า20ปีเข้าชมประเภทที่7เป็นภาพยนตร์ที่ห้ามเผยแพร่ในราชอาณาจักรก็คือโดนแบนนั่นเองและไอ้อันที่โดนแบนเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์กำหนดนะครับว่าถ้าเข้าข้อใดข้อหนึ่งก็จะเข้าข่ายโดนแบนทันทีแล้วมันก็จะมีอีกมาตราหนึ่งคือมาตรา29เขาเสริมอีกว่าถ้าเห็นว่าภาพยนตร์ใดมีเนื้อหาบ่อนทำลายขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรืออาจกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของรัฐและเกียรติภูมิของประเทศไทยให้คณะกรรมการเนี่ยสั่งแก้ไขตัดทอนได้หมดหรือจะแบนก็ได้ก็คืออีที่กำหนดลักษณะตามกฎกระทรวงที่ขยายความประเภทที่7ที่โดนแบนเนี่ยไม่ต้องมีหรอกเพราะมาตรา29เอามาคุมได้หมดเอามาเล่นได้หมดส่วนตัวผมมองว่าประโยคในมาตรานี้เนี่ยเป็นความคิดที่ค่อนข้างอินดิวิวมากเลยนะคือมันไม่มีกะเกณฑ์อะไรที่ชัดเจนมากถ้าแค่มองว่าภาพยนตร์มันขัดต่อศีลธรรมก็มีสิทธิ์สั่งแบนได้เลยมีสิทธิ์สั่งแก้ได้เลยถ้าไม่แก้ก็ถูกแบนถ้าอยากฉายก็ต้องแก้และนี่คือสิ่งที่คนทำหนังต้องเผชิญก็เป็นประเด็นยอดฮิตที่คลาสสิกทุกยุคทุกสมัยผมคิดว่าคนอื่นที่ไม่ได้อยู่แวดวงนี้ก็น่าจะมองเห็นถึงประเด็นนี้เช่นกันความฮะต่างๆของกองเซ็นเซอร์ยกตัวอย่างใกล้ๆภาพยนตร์เรื่องไทยบ้านเดอะซีรีส์ 2.2 เมื่อปี 2561 กำกับโดยคุณสุรศักดิ์ป้องสอนที่คณะกรรมการเขาให้ผลว่าหนังเรื่องนี้มันมีประเด็นอ่อนไหวทางศาสนาเพราะมันมีฉากหนึ่งที่ตัวละครพระในเรื่องสวดอภิธรรมศพอดีตแฟนแต่ระหว่างสวดก็กั้นน้ำตาไม่อยู่ก็เลยคุมตัวเองไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายคือฟังแบบนี้ผมว่ามันเป็นซีนที่ค่อนข้างอิมแพคระดับหนึ่งนะต่ออารมณ์คนดูแต่คณะกรรมการเขาไม่ให้ผ่านเพราะมองว่าเป็นประเด็นอ่อนไหวทางศาสนาสุดท้ายผู้สร้างเขาเลยต้องตัดฉากนี้ออกถึงจะได้ฉายด้วยเรทที่เหมาะสมสำหรับผู้มีอายุ15ปีขึ้นไปอีกตัวอย่างหนึ่งคือหุ่นพยนต์ผลงานของพี่ไม้พันธลิตเมื่อปี 2566 พี่ไม้เขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเซ็นเซอร์รอบแรกเนี่ยถูกพิจารณาห้ามฉายเพราะว่าสร้างความเสื่อมเสียให้ศาสนาและก่อให้เกิดความแตกแยกเขาก็ไปปรับแก้กันรอบ2ปรากฏว่าได้เรทห้ามผู้ที่มีอายุต่ำกว่า20ปีเข้าชมแต่มีข้อแม้ว่าหนังต้องตัดฉากออกทั้งหมด6ฉากซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันเป็นฉากที่เนนกอดแม่เพื่อปกป้องจากตัวละครที่โดนผีเข้าตอนนั้นกูก็แบบฮะเรลลี่และช่วงนั้นสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยเนี่ยก็แบบออกแถลงการกลายเป็นอีกแรงกระเพื่อมของวงการเลยก็ว่าได้ใจความว่านอกจากจะส่งผลกระทบต่อผู้สร้างแล้วส่งผลกระทบต่อคนทำงานแล้วยังส่งผลต่อผู้ชมภาพยนตร์ที่ถูกปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการชมภาพยนตร์ก็คือมีการเรียกร้องให้แก้พรบภาพยนตร์ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยร่างพรบฉบับใหม่ผ่านการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วเมื่อ27มีนา68ที่ผ่านมาแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เข้าพิจารณาในสภาหรือยังแต่เหมือนจะยังนะใครมีข้อมูลแชร์กันได้นะครับซึ่งฉบับใหม่นี้เนี่ยหลักๆคือเขาจะเปลี่ยนจากคณะกรรมการชื่อยาวๆเป็นคณะกรรมการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์แห่งชาติคือเขาบอกว่าเขาจะปรับสัดส่วนให้ครอบคลุมทั้งรัฐทั้งเอกชนมีผู้ทรงคุณวุฒิผู้แทนจากสภาอุตสาหกรรมมีการเปลี่ยนการจัดเรทเป็นจัดเองโดยภาคเอกชนและใช้มาตรฐานที่เป็นสากลคือจะเน้นส่งเสริมไม่ใช่ควบคุมแต่ก็มีหลายความเห็นนะครับที่บอกว่าอยากให้ยกเลิกการแบนภาพยนตร์พอรู้สึกว่ามันเป็นการริดรอนสิทธิ์ทางผู้สร้างและตัวผู้ชม
ในการเลือกชมภาพยนตร์ด้วยเช่นกันคือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยภาพยนตร์ที่โดนกองเซ็นเซอร์แบนผมจะยกตัวอย่างเช่นแสงศตวรรษเมื่อปี2550คือเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่เกิดการเรียกร้องจนเกิดเป็นพรบภาพยนตร์2551เลยก็ว่าได้แต่หนังเรื่องนี้ที่พี่คณะกรรมการเขาสั่งหั่นเขาสั่งแก้เขาสั่งอะไรเนี่ยเขาได้รางวัลที่ต่างประเทศมาถึง2เวทีด้วยกันไหนจะเรื่องนาคปลุกเมื่อปี2553ที่ถูกร้องเรียนให้ตรวจสอบเนื้อหาและต้องใช้เวลากว่า3ปีถึงจะตรวจสอบเสร็จและได้ฉายอีกเรื่องหนึ่งที่คนน่าจะพูดถึงกันเยอะคือเรื่องเชคสเปียร์ต้องตายเมื่อปี2555คือมันจะมีฉากที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์6ตุลาก็โดนสั่งแบนด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงจะเห็นได้เลยนะครับว่าหนังที่ถูกสั่งแบนนั้นส่วนใหญ่มักเกี่ยวข้องกับการสะท้อนสังคมเกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองถึงบางเรื่องจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก็ตามบางเรื่องที่ถูกสั่งแก้สั่งปรับก็อาจจะดูเหมาะสมแต่หลายเรื่องที่เราได้ยินแล้วมักจะร้องฮะกันเสมอทีนี้กลับมาที่เชิดก่อนชิมทั้งโดนเปลี่ยนชื่อทั้งโดนหั่นทั้งตัดต่อใหม่แน่นอนภาพยนตร์เรื่องนี้คือนอกจากจะเกี่ยวข้องกับความรุนแรงที่คณะกรรมการเขาบอกว่าเขาคิดว่ามันมากเกินไปเนี่ยมันก็มีฉากหลังเป็นเหตุการณ์ในช่วง6ตุลาด้วยเช่นกันซึ่งผมไม่รู้ว่าฉากเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้เกิดการปรับแก้ไหมเพราะกองเซ็นเซอร์เขาบอกแค่เรื่องความรุนแรงเรื่องชื่อหนังแล้วพอแก้เสร็จแล้วได้ฉายปุ๊บก็ได้เรทห้ามผู้มีอายุต่ำกว่า20ปีเข้าชมแต่ก็อีกนั่นแหละคือไม่รู้ว่าในสมัยนั้นเขาเข้มงวดอะไรกันมากขนาดไหนหรือแค่จัดเรทมางั้นเพราะจากหลายกระทู้ในช่วงปีนั้นเท่าที่ผมไปไล่ดูมาเนี่ยกว่า 80-90% ของคอมเมนต์บอกว่าไม่ได้มีการตรวจบัตรประชาชนแล้วก็เห็นเด็กที่อายุน้อยกว่า20ปีมานั่งดูด้วยบางคนก็บอกว่าสมัยนั้นผม18-19ก็เข้าไปดูกับเพื่อนปกติเขาก็ตั้งคำถามกันนะครับว่าตกลงแล้วพรบนี้เนี่ยมันมีเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆหรือเพื่อประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกันแน่ทำไมมันหอมอย่างนี้วะอร่อยสุดตีนเลยเฮียมาถึงอีกประเด็นเล็กๆหลายคนอาจจะเคยเห็นในภาพยนตร์หลายๆเรื่องคือเวลาที่มันมีบาดแผลที่คอเนี่ยชานมมันไหลพุ่งปรี๊ดๆแบบนี้เลยหรือเปล่าคำตอบคือจริงแต่ไม่ได้เสมอไปผมจะมาชวนดูอย่างแรก blood vessel ในร่างกายหรือหลอดเลือดในร่างกายคนเราเนี่ยก็จะมีหลักๆอย่างที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเนาะคือหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำไออันแดงเนี่ยเราเรียกว่า artery ดำเรียกว่าเวนทีนี้มันมีความต่างกันอยู่ซึ่งผมจะขอพูดในเชิง anatomy เชิงกายวิภาคแล้วกันคือถ้าไปถึงสรีระเนี่ยเดี๋ยวจะยาวก็เรามาดูกันที่ artery หรือหลอดเลือดแดงที่จะชวนดูหลักๆคือ pressure แรงดันในหลอดเลือดเนี่ยมันเยอะและแรงดันพวกนี้มันมาจากไหนถ้าเอาตามหลักแล้วมันก็เกี่ยวกับ cardiac output vascular resistance นู่นนั่นนี่แต่เอาง่ายๆคือก็หัวใจมันปั๊มนั่นเองหัวใจเราเนี่ยมันต้องปั๊มส่งเลือดให้ไปเลี้ยงได้ทุกออร์แกนทุกอวัยวะในร่างกายและเลือดที่มันไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ยก็จะผ่านหลอดเลือดแดงหรือ artery นั่นแหละ pressure มันก็เลยต้องสูงไว้มันจะได้ไปทั่วร่างกายต่างจากหลอดเลือดดำหรือเวนที่ pressure จะต่ำกว่าคือเวนเนี่ยมันจะทำหน้าที่รับเลือดจากอวัยวะหรือออร์แกนต่างๆที่มันใช้แล้วมันก็จะออกมาทางเวนแล้วก็กลับเข้าไปหัวใจไปเติมออกซิเจนที่ปอดแล้วค่อยปั๊มเลือดออกมาใหม่ผ่านอาร์เทอรี่ไอเวนเนี่ยเพรสเชอร์ต่ำกว่าก็จริงแต่มันจะมีแรงจากมัสเซิลรอบๆเวสเซลกล้ามเนื้อรอบๆเวสเซลไออันที่เราเจาะเลือดทั่วๆไปเนี่ยอันนั้นคือเจาะหลอดเลือดดำจะเห็นว่าเวลาเขาแทงเข็มเข้าไปเนาะถ้าใครซาดิสชอบมองเข็มแทงเนื้อเนี่ยเลือดมันจะย้อนขึ้นมาเลยใช่ไหมแต่มันก็จะกระจุกอยู่แค่ที่ปลายเข็มนั่นแหละเพราะมันไม่มีเพรสเชอร์เยอะขนาดนั้นพยาบาลหรือเมดเทคเขาก็ต้องดึงไซลิงดึงเลือดขึ้นมาเนาะจะได้เลือดตามปริมาณที่ต้องการแต่มันจะมีการเจาะอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะเจาะอาร์เทอรี่เจาะหลอดเลือดแดงนี่แหละเราเรียกว่า arterial blood gas มันคือการตรวจก๊าซในหลอดเลือดแดงมันก็จะดูค่าเยอะแยะมากมายเลย pH PaCO2 PaO2 base excess บาก็ไม่ต้องไปรู้หรอกคือตำแหน่งที่ใช้เนี่ยมันใช้ได้หลายเส้นแต่ mostly บ่อยที่สุดแล้วคือ radial artery ที่ข้อมือเราไอตอนเจาะเข้าไปเนี่ย pressure มันจะดันเลือดเข้ามาในไซลิงเลยแบบแทบไม่ต้องดึงเลยจะไม่เหมือนกับเจาะหลอดเลือดดำปกติเนาะที่เราต้องดึงขึ้นมาที่พูดตรงนี้คือจะให้นึกภาพออกว่า pressure มันต่างกันและถ้าให้เทียบถึงเหตุการณ์ในภาพยนตร์โดนปาดขนาดเนี้ยซีนเนี้ยตรงนี้มันจะมีหลอดเลือดใหญ่ๆหลักๆคือ carotid artery เป็นหลอดเลือดแดงกับ jugular vein หลอดเลือดดำคือเวลาอาจารย์สอนฉันก็จะชอบจุกกู้อยู่ในหัว
คือถ้ามันโชว์ไปแล้วมันไม่โดนไอ้หลอดเลือดใหญ่ๆพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่ลึกเนาะแต่ถ้าลึกแล้วไม่โดนเวสเซลพวกนี้มันก็มีเลือดออกแหละแต่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินข่าวว่าโดนแอะที่คอแล้วยังไม่เสียชีวิตก็มีบางเคสเหมือนกันแต่ถ้ามันไปโดนไอ้เวสเซลพวกนี้เมื่อไหร่เนี่ยมึงถ้าเป็นคาโรติดอาร์เตอรี่เนาะอย่างที่บอกหลอดเลือดแดงเพชเชอร์เยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะพุ่งปี๊ดออกมาเป็นสายเลยแบบตามจังหวะที่ฮาร์ทมันปั๊มที่หัวใจมันปั๊มเลือดอะแต่แน่นอนถ้าเลือดออกไปสักพักบาดลอสไปเรื่อยๆมันก็จะไม่นานหรอก BP มันก็จะดรอปลงคาร์เดียกเอาพูดก็ลดหวบความดันตกเรื่อยๆไม่มีเพชเชอร์ปั๊มมันก็จะไม่พุ่งแล้วก็จะเสียชีวิตถ้าในหนังหรือซีรีส์ที่ผมพอนึกออกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแม่หยัวฉากที่ท้าวอินทราซูเรนฆ่าตัวตายมันพุ่งประมาณนั้นเลยและถ้าไปโดนจุกล่าเวนล่ะเพชเชอร์น้อยกว่าก็จริงแต่หลอดเลือดมันใหญ่แน่นอนมันไหลออกมาเยอะแต่มันจะไม่พุ่งมันก็จะกองนองเหมือนไม่ได้ปิดก๊อกและความดันก็จะตกแล้วก็เสียชีวิตและในเชื่อก่อนชิมเนี่ยอีตาคนนี้เนี่ยมันโดนโชว์ไปตั้งแต่แรกๆเลยแบบแต่ก็ยังยืนดิ้นยืนด่ากูไม่กลัวมึงแล้วก็ยืนขำคือในความเป็นจริงอะไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะแทบไม่ถึง10 วิ5 วิเลยด้วยซ้ำชานมมันก็จะพุ่งออกมาแล้วก็ BP ดรอปไปเรื่อยๆคนไข้ก็จะหมดสติและค่อยๆเสียชีวิตอย่างเคสล่าสุดที่ทุกคนน่าจะพอเห็นข่าวกันบ้างที่อเมริกามีผู้หญิงชาวยูเครนคนนึงเขากำลังนั่งรถไฟอยู่เนาะและจู่ๆก็จะมีอีตาคนนี้น่ะใช้ของมีคมโชกเข้าไปจากด้านหลังคือโดนแบบไม่ทันรู้ตัวในภาพเหตุการณ์เนี่ยทุกคนน่าจะมองเห็นว่าหลังอีตาคนนี้ก่อเหตุแล้วและเดินไปผู้หญิงคนนี้ทำไมดูท่าทางปกติดูเหมือนไม่ค่อยเป็นอะไรแต่แน่นอนครับไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆหมดสติแล้วก็ล้มลงไปคือเห็นจากสีหน้าเนี่ยเธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนอะไรที่จะบอกคือถ้ามันทรมาไปโดนเวสเซลใหญ่ๆและบัดหลอดเยอะเนี่ยมันเร็วขนาดนั้นเลยไม่ต้องที่คอที่ท้องที่อะไรอะถ้ามันลอสออกมาเยอะเนี่ยไม่กี่วินาทีเท่านั้นทีนี้มันจะมีฉากหนึ่งที่อัฐพลไปเจอศพของน้องบัวและเกิดการสอบปากคำขึ้นตำรวจก็ถามบุตรว่าทำไมคุณถึงไม่แจ้งความตั้งแต่แรกมาดูในข้อเท็จจริงกันว่าถ้าเรามีญาติที่เสียชีวิตหรือไปเจอร่างผู้เสียชีวิตเข้าเนี่ยและไม่แจ้งความจะโดนอะไรไหมจากพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรพ.ศ. 2534เขาบอกว่าถ้าเจอเหตุแบบนี้ต้องแจ้งตายทุกเคสกรณีแรกคือการเสียชีวิตภายในบ้านและโรงพยาบาลคนแจ้งก็คือเจ้าบ้านหรือคนที่พบร่างผู้เสียชีวิตต้องแจ้งภายใน24 ชั่วโมงนับตั้งแต่เวลาเสียชีวิตหรือนับตั้งแต่พบร่างผู้เสียชีวิตอันที่2คือการเสียชีวิตภายนอกบ้านคนแจ้งเนี่ยคือคนที่ไปกับผู้เสียชีวิตหรือเป็นคนที่เจอร่างผู้เสียชีวิตก็ต้องแจ้งภายใน24 ชั่วโมงเหมือนกันแต่บางเคสเขาก็จะขยายเวลาให้นะครับก็แล้วแต่กรณีไปแต่เขาระบุไว้ชัดเจนว่าต้องไม่เกิน7 วันนับตั้งแต่เวลาเสียชีวิตหรือเวลาที่พบร่างผู้เสียชีวิตถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทแล้วก็อาจจะถูกสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตได้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากหลังอยู่ในเหตุการณ์ช่วง6 ตุลา 2519เห็นได้จากซีนที่อัฐพลเจอกับบุตรครั้งแรกในช่วงต้นเรื่องที่มีกลุ่มนักศึกษาวิ่งหนีตายจากบุคคลในชุดลายพรางพร้อมอาวุธครบมือแล้วก็ซีนนี้ที่อัดได้รวมกลุ่มกับเพื่อนคุยกันถึงทางหนีทีไล่และการหนีเข้าป่าและนี่ก็จะใกล้ครบรอบ49 ปีเหตุการณ์6 ตุลาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยถือโอกาสนี้มาไล่เรียงที่มาที่ไปของเหตุการณ์6 ตุลานี้ให้ทุกคนได้ฟังกันแต่ต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่เล่ารายละเอียดในแง่ของความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ละเอียดขนาดนั้นสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก่อนที่จะไปถึงเหตุการณ์6 ตุลา 2519เราก็อาจจะต้องมาย้อนดูถึงเหตุการณ์14 ตุลา 2516ก่อนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวโยงถึงกัน14 ตุลา 2516เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เหล่านักศึกษาและประชาชนลุกฮือขึ้นต่อต้านรัฐบาลของจอมพลถนอมกิตติขจรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการณตอนนั้นข้อเรียกร้องหนึ่งของประชาชนคือรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐบาลของจอมพลถนอมก็ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญออกมาเมื่อปี 2511แต่กลายเป็นว่ามันมีการสอดไส้มีการเปิดช่องแคบเปิดทางให้รัฐบาลทหารมีโอกาสกลับมาสืบทอดอำนาจต่ออย่างกินอิ่มนอนหลับแต่สสในสภาสมัยนั้นก็ไม่ยอมมีการอภิปรายกันอย่างหนักหน่วงไหนจะประชาชนที่ประท้วงกันการบริหารประเทศก็แย่ลงเรื่อยๆท้ายที่สุดแล้วจอมพลถนอมก็รัฐประหารตัวเองเมื่อวันที่17 พฤศจิกายน 2514และตัวเองก็เป็นนายกต่อ
ก็หลังจากนั้นรัฐบาลของจอมพลถนอมก็สัญญากับประชาชนว่าจะมีรัฐธรรมนูญใหม่แต่ปรากฏว่าการดำเนินการช้ามากก็เกิดการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันของประชาชนที่หลากหลายส่วนกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดและทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันก็คือศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยก่อตั้งเมื่อปี 2513 ก็เป็นการรวมตัวกันของเหล่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศซึ่งเหตุการณ์ที่มันสุมไฟให้เกิด 14 ตุลาเนี่ยหลักๆมี 3 เหตุการณ์ด้วยกันอันแรกคือการล่าสัตว์ในทุ่งใหญ่นเรศวรวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกตกที่จังหวัดนครปฐมก็มีผู้เสียชีวิตมีคนได้รับบาดเจ็บอะไรไปแต่ปรากฏว่ามันมีการพบซากสัตว์ขนาดใหญ่จำนวนมากอยู่ในนั้นซึ่งเหล่านิสิตนักศึกษาที่เขาสนับสนุนเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ได้มีการสืบสอดส่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จนไปเจอว่ามีการตั้งแคมป์ล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรตอนนั้นก็มีหลักฐานมามากมายเป็นภาพถ่ายเป็นอะไรแล้วก็พบว่าในแคมป์นั้นน่ะมีข้าราชการระดับสูงและพวกนักธุรกิจอีกเป็น10 คนเลยทีนี้รัฐบาลก็ออกมาแอคชั่นออกมาบอกว่ามันเป็นการปฏิบัติราชการลับแต่จากหลักฐานจากอะไรต่างๆมันก็ยังคงเป็นข้อกังขาของประชาชนอยู่เหตุการณ์ที่2คือเหตุการณ์ที่จอมพลประภาสจารุเสถียรคือตอนนั้นเขาเป็นผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็จอมพลถนอมกิตติขจรได้ต่ออายุราชการต่ออีก1 ปีเป็นเหตุให้ชมรมคนรุ่นใหม่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเขาก็ทำหนังสือขึ้นมาก็มีการพูดถึงเหตุการณ์ทุ่งใหญ่นเรศวรและเหตุการณ์ที่จอมพลทั้ง2 คนนี้ได้ต่ออายุราชการพอเป็นแบบนี้ปุ๊บปรากฏว่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงณตอนนั้นได้สั่งให้ลบชื่อนักศึกษาออก9 คนก็คือเป็น9 คนที่เขามีชื่อเป็นคนทำหนังสือนั่นแหละเป็นการพ้นสภาพของนักศึกษานั่นเองพอมันเกิดอย่างนี้ปุ๊บก็มีการชุมนุมกันของนักศึกษาหลายมหาวิทยาลัยเรียกร้องให้นักศึกษาทั้ง9 คนได้กลับเข้าไปเรียนแล้วก็เรียกร้องให้อธิการบดีลงจากตำแหน่งแล้วก็เกิดการขยายข้อเรียกร้องขึ้นไปถึงรัฐบาลให้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญภายใน6 เดือนและนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์ที่ใส่ไฟเข้าไปจนเกิด 14 ตุลา 2516 คือการที่รัฐบาลไม่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญคือช่วงต้นตุลา 2516 ตอนนั้นก็มีการชุมนุมกันอีกครั้งและช่วงนั้นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยได้จับกุมผู้ชุมนุมไปส่วนหนึ่งซึ่งศูนย์กลางนิสิตนักศึกษามองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมมีการขยายระดับการชุมนุมขึ้นคนก็ออกมาเข้าร่วมมากขึ้นก็ไม่ได้มีตัวเลขออกมาชัดเจนแต่เขาประมาณการกันว่ามาชุมนุมกันหลักแสนคนเลยทีเดียวและนอกจากกรุงเทพเนี่ยก็จะมีตามมหาวิทยาลัยต่างจังหวัดด้วยแล้วก็มีการเรียกร้องให้ปล่อยตัวบุคคลที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้จำนวน13 คนแต่ปรากฏว่าทั้ง13 คนนั้นปฏิเสธเพราะคนที่มาประกันตัวเขาเนี่ยเป็นคนแปลกหน้าไม่มีใครรู้จักคนเหล่านั้นเลยพอมันเป็นแบบนี้ก็เกิดการตั้งคำถามขึ้นว่ารัฐต้องการจะทำอะไรกันแน่จน 13 ตุลา 2516 ได้มีการเคลื่อนการชุมนุมไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีตัวแทนของศูนย์กลางนิสิตได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่ 9 และได้พูดคุยกับจอมพลประภาสจารุเสถียรซึ่งจอมพลประภาสเนี่ยให้สัญญาว่าจะปล่อยตัวทั้ง 13 คนโดยไม่มีเงื่อนไขและจะร่างรัฐธรรมนูญภายใน 1 ปีตอนนั้นวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยก็มีการประกาศถึงการยอมทำตามข้อเรียกร้องของเหล่าผู้ชุมนุมก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะเริ่มคลี่คลายแล้วทุกคนก็เตรียมตัวจะกลับแต่จู่ๆกรมประชาสัมพันธ์ก็ประกาศออกมาใจความว่าตอนนี้มีบุคคลที่ไม่ใช่นักศึกษาถือโอกาสอภิปรายโจมตีรัฐบาลและยุยงส่งเสริมให้เกิดความวุ่นวายคือประกาศมาแบบนี้เป็นสัญญาณแล้วว่าเรื่องไม่น่าจบเหล่าผู้ชุมนุมก็เลยเคลื่อนตัวไปที่บริเวณสวนจิรดาเพื่อหวังพึ่งบารมีพระเจ้าอยู่หัวจน 14 ตุลา 2516 ก็เกิดการสลายการชุมนุมขึ้นแต่เช้าเลยมีการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่รัฐประชาชนก็หนีตายกันบางกลุ่มหนีเข้าไปในสวนจิรดาแต่รัฐบาลกลับแถลงการออกมาว่ามีคนจำนวนหนึ่งพยายามเข้าไปในเขตพระราชฐานและก่อวินาศกรรมทีนี้อาวุธจัดเต็มคือยิ่งกว่าปราบผู้ก่อการร้ายทุกอย่างแย่ลงเรื่อยๆจน 6 โมงเย็นวันที่ 14 จอมพลถนอมก็ประกาศลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยก็ได้มีพระราชดำรัสว่าขอให้ทุกฝ่ายระงับเหตุแห่งความรุนแรงและทรงแต่งตั้งให้ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่คืนนั้นเองคือจอมพลถนอมเนี่ยลงจากนายกละแต่เขายังมีตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดอยู่ก็แถลงการอีกว่ามีคนพยายามนำลัทธิอื่นที่เลวร้ายมาล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยจึงขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถก็คือเป็นการประกาศว่าให้เด็ดขาดซึ่งความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมก็ยังคงดำเนินต่อไปจอมพลถนอมอ้างว่ามีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ใช้อาวุธอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมคือตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันโหดร้ายต่อเนื่องและภ
ายในก็เริ่มไม่เห็นด้วยแล้วกับความป่าเถื่อนไร้มนุษยธรรมนี้จน15 ตุลา 2516จอมพลถนอมจอมพลประภาสและพันเอกนรงค์ลูกชายจอมพลถนอมนั่นแหละก็หนีออกนอกประเทศไปเหตุการณ์ก็เริ่มสงบลงและหลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงสรุปแล้วเหตุการณ์14 ตุลา 2516มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นราว77 คนจะเห็นนะว่าเหตุการณ์14 ตุลาชนวนมันคือการขับไล่รัฐบาลเผด็จการทหารและก่อนที่จะไป6 ตุลา 2519ผมขอเล่าตรงนี้นิดนึงคือมันจะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องระหว่างประเทศด้วยคือช่วงนั้นมันจะมีสงครามเย็นเนาะเป็นสงครามระหว่างฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียตแล้วก็ฝ่ายเสรีนิยมนำโดยอเมริกาคือตอนนั้นทั่วโลกทุกประเทศเขาก็จะเลือกข้างว่าตัวเองอยู่ฝั่งนี้ตัวเองอยู่ฝ่ายนี้แล้วก็เกิดการสู้รบกันในประเทศย่อยๆเหล่านั้นอีกซึ่งไอ้รอบๆเราเนี่ยมีหลายประเทศที่คอมมิวนิสต์ชนะแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งสมัยนั้นอเมริกาเขาก็มาซัพพอร์ตเราแน่นอนเราอยู่ฝ่ายเสรีนิยมและรัฐบาลสมัยนั้นกลัวมากกับลัทธิคอมมิวนิสต์มันก็จะมีข่าวที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันคือการปราบปรามคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคอมมิวนิสต์อยู่เรื่อยๆมันก็ตั้งแต่สมัยก่อน14 ตุลาแล้วเนาะแล้วก็ยิงยาวมาจนถึงตอนช่วงนี้ซึ่งรัฐก็กลัวจะถูกล้มล้างแล้วก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นระบบคอมมิวนิสต์คือฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะมองว่าเป็นพวกหัวรุนแรงแต่ฝั่งเสรีนิยมที่นำโดยอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้หัวรุนแรงน้อยไปกว่ากันเท่าไหร่เพราะสมัยนั้นเช่นเวียดนามก็จะมีข่าวมาว่าทหารอเมริกาก็ป่าเถื่อนใช้ความรุนแรงต่อพลเรือนเช่นกันมาถึงช่วง6 ตุลาอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้คือสังคมเนี่ยจะมองคอมมิวนิสต์ในด้านลบและอะไรก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคอมมิวนิสต์รัฐจะตามจัดการหมดแน่นอนว่าศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือเหล่านักศึกษาที่ออกมาชุมนุมณตอนนั้นถูกเหมารวมว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์แล้วก็จะมีอีกฝ่ายตรงข้ามกันคือกลุ่มคนที่มีความเชื่อเรื่องชาตินิยมเช่นกลุ่มกระทิงแดงกลุ่มลูกเสือชาวบ้านเป็นต้นคือเขามีการบอกกันว่ากลุ่มฝ่ายขวาเนี่ยถูกสนับสนุนโดยรัฐบาลช่วงนั้นคนที่เป็นนายกคือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คือมันมีวันหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นชนวนเลยก็ว่าได้19 กันยา 2519จอมพลถนอมที่ถูกขับไล่ออกไปเมื่อเอพิโซดที่แล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็อ้างว่าต้องการมาเยี่ยมพ่อที่ป่วยคือเข้ามาเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นสามเณรแล้วจอมพลถนอมบอกว่าจะบวชให้พ่อเป็นครั้งสุดท้ายที่วัดบวรนิเวศแน่นอนศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาได้ยื่นคำคัดค้านต่อรัฐบาลถึงการกลับเข้ามาของจอมพลถนอมแต่ก็ไม่ได้มีแอคชั่นอะไรจน24 กันยา 2519ศูนย์กลางนิสิตเนี่ยก็เริ่มเดินขบวนมีการติดป้ายประกาศตามที่ต่างๆคือคนที่เห็นด้วยกับศูนย์กลางนิสิตเนี่ยไม่ได้มีแค่นักศึกษาประชาชนทั่วไปก็มีและกรณีที่พนักงานการไฟฟ้า2 คนคือพนักงานการไฟฟ้า2 คนเนี่ยเขาก็ออกไปปิดประกาศเหมือนที่กลุ่มนิสิตทำนั่นแหละปรากฏว่าถูกพบเป็นศพอยู่ที่ประตูทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมคือร่างเนี่ยถูกแขวนไว้กับประตูทีนี้เรานักศึกษาก็ออกมาชุมนุมกันที่จุฬาลงกรณ์เพื่อเรียกร้องให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุจน1 ตุลา 2519การชุมนุมเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นหลายพื้นที่เพื่อกดดันให้รัฐบาลขับไล่จอมพลถนอมออกนอกประเทศ4 ตุลา 2519มีการชุมนุมกันในธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วก็เกิดการแสดงละครจำลองเหตุการณ์ที่พนักงานไฟฟ้า2 คนถูกฆาตกรรมและประจวบกับช่วงนั้นนะครับมันจะมีวิทยุยานเกราะคือมันเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงของทหารสมัยนั้นแน่นอนตอนนั้นไม่มีโซเชียลมีเดียและเสียงของเหล่านักศึกษาจะดังกว่าสื่อของรัฐได้ยังไงอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในตอนแรกผู้ชุมนุมถูกกล่าวหาถูกเหมารวมว่าเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์หัวรุนแรงคือนอกจากสื่อจากรัฐบาลก็จะมีสื่อฝ่ายขวาอีกกลับมาที่4 ตุลา 2519เกิดการจำลองแสดงเหตุการณ์การฆ่าพนักงานไฟฟ้า2 คนสื่อก็ลงข่าวหลายสำนักเลยแต่มีหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งลงพาดหัวว่ามีการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพคือใบหน้าของนักศึกษาที่แสดงเนี่ยดันไปคล้ายกับพระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัวณตอนนั้นทีนี้สื่อฝ่ายขวาก็กระพือข่าวปลุกระดมโดยเฉพาะวิทยุยานเกราะอ้างว่าพวกนักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์ที่ต้องการล้มล้างรัฐบาลและหมิ่นสถาบันนี่ก็เป็นอีกชนวนเหตุที่ก่อให้เกิดความรุนแรงขึ้นคือผู้ชุมนุมฝ่ายขวาเนี่ยก็เริ่มเข้ามาปิดล้อมธรรมศาสตร์ในวันที่5 ตุลา 2519จนช่วงตี 1ของคืนวันนั้นก็เกิดการปราบปรามขึ้นอีกมุมมองหนึ่งเป็นมุมมองจากพี่ท่านหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาพยาบาลอยู่แล้วก็เข้ามาในกลุ่มผู้ชุมนุมในธรรมศาสตร์เพื่อเป็นหน่วยปฐมพยาบาลเขาก็จะแบ่งกันกับเพื่อนกลุ่มละ2 คนกระจายรอบธรรมศาสตร์เลยและช่วงจังหวะที่เกิดการปราบปรามนั้นเขาเล่าว่าเจ้าหน้าที่รัฐพร้อมอาวุธมาล้อมทั่วธรรมศาสตร์ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำคือพี่เขาก็หนีกันกับเพื่อนๆเนาะตั้งใจว่าจะไปที่ท่าน้ำลงน้ำไปขึ้นฝั่งท่าพระจันทร์ตอนนั้นก็มีเพื่อนๆกาดจากรามคำแหงเขาจะคอยประกบคนที่ว่ายน้ำ
ไม่เป็นแต่ปรากฏว่าคนไม่พอและเพื่อนสนิทของพี่ท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่กับคลองมาตั้งแต่เด็กให้การ์ดเนี่ยประกบเพื่อนคนอื่นเลยเขาช่วยตัวเองได้ไม่ต้องห่วงแล้วเขาก็นำลงไปคนแรกจู่ๆตำรวจตะโกนมาบอกว่าให้นักศึกษากลับขึ้นฝั่งเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะยิงคือเพื่อนที่เป็นนักศึกษาชายตอนนั้นเขาก็ถอดเสื้อแล้วก็โบกเลยบอกพวกเรายอมแพ้แล้วนะยังไม่ทันขาดคำเสียงปืนก็ดังสวนมาแน่นอนว่าทุกคนต้องวิ่งหนีและคนที่โดนสังหารอย่างไร้มนุษยธรรมคือเพื่อนสนิทของพี่ท่านนี้ที่ลงไปในน้ำก่อนเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีตัวเลขผู้เสียชีวิตจากทางการทั้งสิ้น45คนแต่มันก็จะมีตัวเลขจากองค์กรอื่นด้วยเช่นมูลนิธิป่วยอึ้งภากรเขาแจ้งว่าน่าจะเกิน100คนตัวเลขจากมูลนิธิร่วมกตัญญูระบุว่าน่าจะเกิน500คนและมีนักศึกษากว่า 3,000 คนถูกจับกุมแต่ไม่มีผู้ก่อเหตุความรุนแรงต่อเพื่อนมนุษย์คนใดถูกดำเนินคดีเลยแม้แต่คนเดียวแน่นอนว่าจุดจบของเหตุการณ์นี้คือการรัฐประหารโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่และหลังเหตุการณ์นี้ก็รัฐบาลของธานินทร์ไกรวิเชียรที่มาจากการรัฐประหารเนี่ยก็ได้ปราบปรามคอมมิวนิสต์อย่างหนักหน่วงคือใครที่โยงอะไรได้เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ถูกจับหมดก็มีนักศึกษาหลายคนที่ต้องหนีเข้าป่าไปเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยคือในกลุ่มนิสิตนักศึกษาเนี่ยก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยกับแนวคิดของคอมมิวนิสต์แล้วก็มีส่วนที่ต้องการหนีการไล่ล่าของรัฐอย่างในหนังเนี่ยมันจะมีซีนนึงเนาะที่กลุ่มเพื่อนของอัดมาพูดคุยกันตายไปก็หาศพไม่เจอก็เลยแบบต้องหนีแล้วชวนว่ามีใครจะเข้าป่าไปด้วยไหมก็มีทั้งคนที่ไปด้วยกับไม่ไปตัวละครอย่างอัตพลก็ไม่ได้ไปกับเขาก็กลับมาที่เหตุการณ์ของเราคือเวลาผ่านไปถึงช่วง2521ก็เกิดการนิรโทษกรรมขึ้นแก่ผู้ที่กระทำความผิดเนื่องในการชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นักศึกษาที่โดนจับเนี่ยก็เริ่มได้รับการปล่อยตัวคือนอกจากการประนีประนอมจากรัฐในช่วงรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสุรานนท์แล้วเนี่ยตอนนั้นมันก็มีปัญหาภายในคอมมิวนิสต์ด้วยเช่นกันและอีกส่วนหนึ่งก็พบว่าสิ่งที่เคยเชื่อมันกลับไม่ใช่สิ่งที่คิดว่าเป็นแน่นอนนักศึกษาจำนวนมากเริ่มกลับเข้าเมืองอันนี้อ้างอิงจากคำบอกเล่าของศาสตราจารย์ดร.เกษียณเตชะพีระที่เคยให้สัมภาษณ์กับ BBC ไว้ท่านบอกนะครับว่าตอนที่การต่อสู้ในป่ามันพังตอนที่ปตท.มันพังเนี่ยปตท.คือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยความรู้สึกของท่านคือมันมืดและท่านก็บอกว่าทางที่เราเคยเชื่อและเดินมาตั้งนานเนี่ยมันดันไม่ใช่การให้สัมภาษณ์ของคุณนิธินันท์ยอแสงรัตน์กับ The People ท่านเล่าว่าในกลุ่มของนักศึกษาเนี่ยมีหลายแนวคิดมากและเขาก็มักจะมานั่งคุยกันมาถกกันและอย่างที่ผมบอกกลุ่มนักศึกษานั้นถูกเหมารวมว่าเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งหมดจากการประโคมข่าวของรัฐบาลวิทยุยานเกราะสื่อไฟขวาคุณนิธินันท์ยังบอกอีกว่าตอนนั้นก็ถามคนที่มาชวนเข้าป่าแหละว่าลบแล้วยังไงต่อถ้าชนะแล้วยังไงต่อจะทำรัฐบาลยังไงปรากฏว่าเขาตอบไม่ได้คุณนิธินันท์ก็เลยไม่ได้เข้าร่วมในหนังก็มีการบอกถึงความหลากหลายทางความคิดนะครับในกลุ่มนักศึกษาเพราะตัวของอัตพลเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้าป่าไปกับเพื่อนแต่ต้องแลกมาด้วยการถูกสะกดตามโดยตำรวจแทบทุกวันตรงนี้คุณนิธินันท์ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าช่วงที่ถูกปล่อยตัวหลังเหตุการณ์6 ตุลามาเนี่ยมีตำรวจมาเฝ้าหน้าบ้านแทบทุกวันเลยทางด้านศาสตราจารย์ดร.ธงชัยวินิจจกูลเขาได้ร่วมกับคณะทำงานแล้วก็จัดตั้งโครงการบันทึก6 ตุลาขึ้นมาเพื่อต่ออายุความทรงจำของเหตุการณ์ในวันนั้นในช่อง YouTube ก็มีนะครับทุกคนพิมพ์ไปได้หรือเป็นเว็บไซต์ก็มีเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description อาจารย์ก็ให้สัมภาษณ์ไว้กับทาง Way Magazine เนาะว่าอาจารย์เขาไปสัมภาษณ์มาหมดไม่ว่าจะมุมมองไหนฝ่ายไหนแล้วอาจารย์ก็เล่าว่าเคยได้สัมภาษณ์กับฝ่ายขวาอยู่มีส่วนหนึ่งที่บอกว่าเขายังคงภูมิใจที่ได้ลงมือในวันนั้นก็เป็นสิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังและจากการสัมภาษณ์ของ Voice TV กับเหล่า4 บุคคลที่เรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มกระทิงแดงในวันนั้นเขาก็บอกว่ากลุ่มของเขาเนี่ยถูกใช้เป็นหมากตัวหนึ่งเหมือนกันถูกใช้เป็นเบี้ยตัวหนึ่งของขั้วอำนาจที่เขาก็ตอบไม่ได้ว่าใครนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมแกะเอามาเล่าให้ฟังและอย่างที่ทุกคนรับรู้กันนะครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั้ง14 ตุลา 2516เองหรือ6 ตุลา 2519เนี่ยมันโหดร้ายมากแค่ไหนมีการใส่ร้ายตีตาเหมารวมประชาชนการหาความชอบธรรมในการเข็นฆ่าผู้อื่นเพื่อสนองความเชื่อสุดโต่งของตัวเองหรือแม้กระทั่งสนองผลประโยชน์ของอำนาจทุกอย่างก็ล้วนเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ถ้าเรามามองดีๆแล้วเนี่ยมันก็ได้สอนอะไรหลายๆอย่างให้กับคนรุ่นใหม่แล้วก็ถือเป็นบทเรียนอีกบทเรียนนึงที่ทำให้รู้ว่าเรื่องโหดร้ายไร้มนุษยธรรมเช่นนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นอีกมาถึงอีกประเด็นหลักสำคัญของหนังสิ่งที่เราได้เห็นชัดเจนที่สุดคือความรุนแรงโดยเฉพาะ domestic violence หรือความรุนแรงในครอบครัว
ส่วนตัวผมมองว่านอกจากภาพที่เราได้เห็นแล้วเนี่ยมันสะท้อนผ่านนัยยะของสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อมนุษย์ที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นและปลูกฝังกับบุตรว่าให้ใช้มันเพื่อชุบชีวิตครอบครัวของเราเสมือนเป็นการปลูกฝังความรุนแรงที่เธอได้เห็นรวมไปถึงถูกกระทำมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ถูกถ่ายทอดมันเข้ามาในตัวเสมือนสูตรก๋วยเตี๋ยวที่แม่ส่งต่อมันมาให้เธอกลายเป็นลูปอีกลูปนึงที่ก่อเกิดเป็นการฆาตกรรมขึ้นและกระทบต่อคนในสังคมซึ่งแน่นอนว่าความรุนแรงเหล่านั้นส่งต่อผ่านบุคคลได้ทีนี้ผมจะชวนดูทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่า power imbalance มันเป็นทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันของอำนาจคือในความสัมพันธ์ลักษณะนี้เนี่ยมักจะมีผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคือผู้กระทำกับผู้ที่มีอำนาจด้อยกว่าคือผู้ถูกกระทำคนที่เป็น higher power เนี่ยมักจะใช้ความรุนแรงและแน่นอนว่าเขาเหล่านั้นรู้สึกได้ถึงการมีอำนาจและมีความต้องการที่จะพึ่งพาคนที่ด้อยอำนาจกว่าเพื่อคงไว้ซึ่งความรู้สึกมีอำนาจนั้นส่วน lower power เนี่ยมักจะมีความรู้สึกที่ negative ต่อตัวเองมีความภูมิใจมีความยอมรับหรือเห็นค่าในตัวเองที่ต่ำมากๆหรือที่เราเรียกกันว่า low self esteem แล้วก็จะมีความต้องการพึ่งพาอยู่เสมอเขาก็จะบอกนะครับว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเนี่ยจะมีความชอบธรรมในความสัมพันธ์คือสามารถที่จะกระทำจะลงโทษอะไรต่อมีอะไรแก่ผู้ที่มีอำนาจด้อยกว่าได้ทุกกรณีแล้วคนที่มีอำนาจน้อยกว่าเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าต้องการความพึ่งพาคนที่มีอำนาจเหนือกว่าตัวเองอยู่เสมอแม้ว่าคนเหล่านั้นจะทำร้ายตัวเองก็ตามคือเรียกได้ว่าเป็นลูปความรุนแรงที่ไม่รู้จบพอลูปมันเกิดซ้ำๆมันก็จะเกิดเป็นความรู้สึกผูกพันที่แน่นแฟ้นจนถอนตัวไม่ขึ้นเราจะเห็นได้ในหลายๆข่าวหลายๆเคสเลยว่าทำไมไม่หนีออกมาวะทำไมยังทนอยู่คือทางจิตวิทยามันเป็นลักษณะนี้ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า traumatic bondingทีนี้เรามามองแยกตามตัวละครกันเริ่มที่แม่ของบุตรตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นภาพแม่กับพ่อของบุตรทะเลาะกันเรามองอย่างนี้อาจจะมองว่าแม่ของบุตรเนี่ยอาจจะอยู่ในโพสิชันที่เป็น lower power individual หรือเปล่าเป็นคนที่มีอำนาจน้อยกว่าหรือเปล่าแต่พอดูไปแม่ของบุตรก็ตอบกับความรุนแรงที่สามีส่งมาแล้วก็เริ่มกลายร่างเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคือจะเรียกได้ว่าเรื่องอำนาจก็ไม่ผิดเพราะไม่มีใครขัดเธอได้เลยกับสามีเธอก็ใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะการพูดการด่าการทะเลาะการทำลายร่างกายจนจะเห็นได้ว่าในความสัมพันธ์นั้นฝ่ายสามีเนี่ยก็จะทำตามที่ภรรยาหรือแม่ของบุตรสั่งเช่นตอนที่รู้ว่าบุตรท้องจากการโดนพี่ชายแล้วก็ตัวเองข่มขืนเนี่ยแม่ก็สั่งว่ามึงไปหาสามีมาให้บุตรมันให้ได้แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่เห็นว่าสามีตัวเองกำลังทำไม่ดีไม่ร้ายลูกเนี่ยเธอก็จับมาทุบมือเลยไหนจะการเลี้ยงดูบุตรที่มีแต่ความเข้มงวดและการทุบตีแม้เจตนาจะเป็นความห่วงใยก็ตามแน่นอนว่าสามีหรือพ่อของบุตรนั้นเป็นผู้ด้อยอำนาจลำดับต้นๆสำหรับแม่ของบุตรทีนี้มามองที่ลูกชายหรือพี่ชายของบุตรแม้หนังจะไม่ได้มีบทบาทชัดเจนมากนักแต่ก็น่าจะเป็นลำดับต่อมาที่อาจจะอยู่ภายใต้อำนาจของแม่และพ่ออีกตอนหนึ่งและตัวของบุตรเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นลำดับสุดท้ายลำดับต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารเลยก็ว่าได้พอแน่นอนแม่เหนือกว่าพี่ชายเหนือกว่าพ่อก็เหนือกว่าและทุกคนคือผู้ที่กระทำต่อเธอทั้งสิ้นซึ่งตามเทอรี่นี้เนี่ยจะบอกว่าผู้ที่มีอำนาจด้อยกว่าหรือผู้ถูกกระทำจะสามารถรับเอาแนวคิดหรือพฤติกรรมก้าวร้าวความรุนแรงต่างๆของผู้มีอำนาจมาเป็นของตัวเองได้และสามารถส่งต่อมันไปให้คนอื่นได้เรามาลองดูกันที่ลูปแรกแม่กับพ่อของบุตรลูปที่2คือแม่กับลูกชายหรืออาจจะเป็นพ่อกับลูกชายก็ได้เพราะหนังไม่ได้บอกเราชัดเจนลูปต่อมาที่เกิดขึ้นคือพี่ชายของบุตรที่รับเอาแนวคิดความก้าวร้าวรุนแรงจากแม่หรือพ่อมาส่งต่อที่บุตรลูปที่4คือพ่อที่รับเอาแนวคิดจากภรรยามาส่งต่อที่บุตรสุดท้ายบุตรก็ได้ซึมซับทุกความโหดร้ายทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ได้เริ่มต้นลูปของตัวเองเริ่มตั้งแต่การวางยาแม่ของเธอและบอกว่าต่อจากนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเธอเกิดเป็นลูปใหม่กับประวิตรสามีที่พ่อหาให้ซึ่งประวิตรเนี่ยก็มีอีกลูปหนึ่งคืออ้อยที่เป็นชู้กับตัวเองแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของบัวแต่จะเห็นได้นะครับว่าลูปนี้เขาก็ยังคงเป็นผู้ด้อยอำนาจอยู่หน่อยๆเห็นได้จากการกระทำของอ้อยที่ด่าทอแล้วก็ออกคำสั่งแต่เขาก็มีอีกลูปหนึ่งที่เป็นผู้มีอำนาจคือการที่ไปกระทำต่อบัวหรือลูกสาวของบุตรแล้วพอมามองที่ตัวบุตรเองเนี่ยนอกจากลูปความรุนแรงกับประวิตรสามีแล้วเธอยังสร้างลูปนี้กับน้องบัวหรือลูกสาวของเธอแม้ในหนังเราจะไม่ได้เห็นตอนที่เธอกระทำกับบัวในตอนที่มีชีวิตอยู่ก็ตามคือในหนังตอนที่เธอตีบัวเนี่ยมันเป็นตอนที่บัวตายแล้วแต่นี้ก็พอจะแอสซูมได้นะครับว่าตอนที่น้องมีชีวิตก็คงโดนกระทำไม่ต่างกันนอกจากนี้แล้วก็ยังมีลูปอีกเยอะแยะมากมายที่เธอได้กระทำกับเหยื่อเพื่อเอาเนื้อมาทำก๋วยเตี๋ยวคือจะเห็นได้นะครับจากภาพที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยคือมันเยอะแยะอีลุงตุงนางเกี่ยวพันกันไปหมดนี่ก็เป็นการสื่อถึงผลกระทบของความรุนแรงที่เริ่มมาจากแค่คน2คนขยายไปสู่ความรุนแรงในครอบครัวและมันก็ขยายวงกว้างไปถึงระดับสังคม
ทีนี้เรามาดูที่ตัวบุตรกันหน่อยคือถ้ามาไล่เรียงกันดีๆเนี่ยบุตรนับได้ว่าเป็นผู้ด้อยอำนาจที่ถูกกระทำซะจนเธอต้องลุกขึ้นมาพลิกไปเป็นผู้กุมอำนาจในมือเริ่มตั้งแต่เด็กๆที่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงบ่อยๆและสิ่งที่เธอทำเพื่อหลีกหนีทรมาทางใจอันนี้ก็คือการเอาหน้าจุ่มลงไปในโอ่งเพื่อปิดสวิตช์จากทุกอย่างแต่ก็ไม่วายถูกพี่ชายเนี่ยแกล้งยกขาให้เอาหน้าขึ้นจากน้ำไม่ได้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกทรมาที่2ส่วนทรมาที่3เนี่ยที่โคตรจะหนักหน่วงสำหรับคนคนหนึ่งก็คือการที่ถูกพี่และพ่อข่มขืนจนตั้งครรภ์คือซีนเนี้ยตอนนั้นบุตรก็โดนกระทำคือจับกดลงไปในโอ่งคือไอ้การเอาหน้าลงไปในโอ่งเนี่ยมันเป็นโคปปิ้งหนึ่งที่เธอชอบทำเวลาเจอปัญหาและความเครียดคือมันทำให้เธอหนีจากโลกแห่งความเป็นจริงได้และทำให้สบายใจมากขึ้นแต่หลังจากเหตุการณ์การข่มขืนนั่นทำให้ทุกครั้งที่เธอจุ่มหน้าลงโอ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกสบายใจที่หลีกหนีปัญหาจากโลกแห่งความเป็นจริงได้ชั่วครู่แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็กลับไปหวนนึกถึงทรมาที่หนักหนาคือการถูกข่มขืนนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นความทรมานที่แสนสาหัสมากไหนจะน้องบัวหรือลูกที่เกิดมานั้นคือแน่นอนแหละว่าเวลาเห็นหน้าลูกเนี่ยมันต้องหวนนึกถึงแผลของการถูกข่มขืนแต่เธอก็รักน้องบัวคือแม้การกระทำจะรุนแรงพอได้รับอิทธิพลมาจากผู้เป็นแม่จะเห็นได้นะครับว่าทุกครั้งที่เธอส่งต่อไอ้ความรุนแรงเนี่ยไปให้ลูกบุตรจะมีน้ำตาเสมอและสิ่งนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ในหนังเราจะเห็นเธอเรียกลูกว่าน้องและแทนตัวเองว่าพี่เสมือนไม่ใช่แม่ลูกกันมันเป็นส่วนหนึ่งของโคปปิ้งเพื่อหลีกหนีแผลทางใจที่เจ็บปวดเหล่านี้ทรมาทางใจที่4คือน้องบัวหรือลูกเนี่ยที่ถูกฆาตกรรมคือจะเรียกได้ว่านี่เป็นจุดทวิสต์ของความบิดเบี้ยวในจิตใจของเธอเลยก็ไม่ผิดเพราะสิ่งนี้นำมาซึ่งการสังหารสามีกับพี่เลี้ยงคือนับว่าเป็นศพแรกของเธอเลยก็ว่าได้ถ้าไม่นับแม่แท้ๆของตัวเองนะและการสังหารครั้งนี้เนี่ยเธอไม่ได้ทำเพื่อเอาเนื้อมาทำก๋วยเตี๋ยวแต่กลับทรมานทั้งคู่มัดติดกันแล้วก็ขังเอาไว้ในห้องใต้บ้านจนเสียชีวิตจากที่ผมเล่ามาเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าทรมาทางใจที่ทำให้เธอเสียสูญที่สุดคือการเสียชีวิตของลูกสาวนั่นเองเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ศีลธรรมบางอย่างในจิตใจของเธอหายไปและหลังจากนั้นเธอก็เริ่มทำก๋วยเตี๋ยวตามสูตรเนื้อมนุษย์ที่แม่ให้มาส่วนตอนท้ายเรื่องฉากที่บุตรขึ้นมาจากน้ำค่อยๆเดินเข้ามาในบ้านเห็นแม่กำลังเตรียมวัตถุดิบทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็คือมีแขนขาเนื้อคนเต็มไปหมดและเธอก็กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งพร้อมรอยยิ้มจากแม่ที่ส่งมอบมาให้ซีนนี้อาจจะสื่อได้ถึง coping mechanism หรือวิธีการป้องกันตัวเองจากปัญหาที่เผชิญในชีวิตอีกวิธีหนึ่งที่เราเรียกกันว่า regression มันคือการถดถอยกลับเข้าไปสู่วัยที่เล็กกว่าคือถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยในเชิงพฤติกรรมแล้วบางคนก็จะกลับไปใช้พฤติกรรมที่เด็กกว่าความเป็นจริงง่ายกว่าเช่นเด็กคนนี้เดินได้แล้วแต่พอใช้โคปปิ้งวิธีนี้ก็จะกลับไปคลานแล้วก็ไม่ยอมเดินเพื่อต้องการความรักความเอาใจใส่จากพ่อแม่ส่วนคนที่อยู่ในวัยผู้ใหญ่มักจะแสดงออกว่าเป็นคนที่ช่วยตัวเองไม่ได้มักจะตัดสินใจอะไรเองไม่ได้คือต้องมีคนตัดสินใจคอยปกป้องคอยอยู่ด้วยตลอดประมาณนั้นทีนี้ในภาพยนตร์เนี่ยการที่เราเห็นบุตรกลับไปเป็นเด็กและแม่ยิ้มให้อาจจะเป็นการสื่อถึงการกลับไปลูปเดิมของเธอที่เป็นลูปแรกของผู้ด้อยอำนาจและมีแม่เป็นผู้มีอำนาจเหนือกว่าแม้จะคอยกระทำความรุนแรงต่อเธอก็ตามแต่มันก็เป็นการเติมเต็มเซลล์เอสตรีมของตัวเองหรือถ้ามองในแง่นึงก็อาจจะมองได้นะครับว่ามันเสมือนเป็นการหวนกลับไปสู่ตัวตนของบุตรคือสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยบาดแผลความเจ็บปวดความรุนแรงแต่ขณะเดียวกันก็ยังคงมีความรักที่เธอรู้สึกได้จากผู้เป็นแม่เรียกได้ว่าทั้งอบอุ่นสงบสุขและเจ็บปวดในเวลาเดียวกันทั้งหมดทั้งมวลของเชือดก่อนชิมนั้นสื่อถึงความรุนแรงที่ส่งต่อกันมาจากเจเนอเรชันหนึ่งสู่อีกเจนหนึ่งและสามารถส่งต่อผ่านบุคคลไปสู่อีกบุคคลสามารถขยายระดับตั้งแต่ระดับครอบครัวไปสู่ผลกระทบต่อสังคมและประเทศและนอกจากนี้เรายังได้เห็นการเปลี่ยนผ่านของผู้ถูกกระทำที่กลับกลายมาเป็นปีศาจในมุมมองของใครหลายๆคนผ่านฉากหลังของเหตุการณ์6 ตุลา 2519ผมรู้สึกว่าบทหนังมันค่อนข้างดีเลยนะทางด้านจิตวิทยาด้านนัยยะต่างๆที่แฝงเอาไว้แล้วก็รู้สึกสงสารตัวละครมากๆเลยที่ชีวิตมันบัดซบได้ขนาดนี้ผมคิดว่าคลิปนี้ก็อาจจะวิเคราะห์หรือเล่าให้ทุกคนฟังได้ไม่ครบทุกแง่มุมสักเท่าไหร่เอาจริงๆก็แทบทุกคลิปแหละคือบางทีมันจะมีบางคอมเมนต์ที่สะกิดประเด็นนั้นประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วผมก็จะนึกไปว่าทำไมเราคิดไม่ถึงวะอะไรเงี้ยซึ่งถ้าใครมีประเด็นไหนน่าสนใจสามารถเม้นแชร์กันได้นะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันและตอนนี้ก็จะถึง 5,000 ซับแล้วกราบขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับคือมีหลายคนบอกว่าอยากให้ช่องแมสผมก็อยากให้มันแมสเหมือนกัน แต่ณจุดนี้จะบอกว่าผมรู้สึกว่ามันเกินที่ผมหวังไว้มากๆเลยนะคือตอนแรกประเมินไว้ว่ากว่าจะผ่านกฎสร้างรายได้กว่าจะซับได้1,000 ซับเนี่ยคงสัก 4-5 เดือน 6 เดือนอะแต่ตอนนี้คือเกินหวังมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจจริงๆเลยนะครับ
คือเมื่อคลิปก่อนๆผมจำไม่ได้เลยคลิปไหนผมบอกว่าอาจจะทำหนังไทยอีกสักคลิปหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นหนังต่างประเทศใช่ไหมแต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเปลี่ยนสักหน่อยคือก่อนอันนี้ผมให้โหวตกันที่มันจะมีเรื่องคนผีปีศาจเช่นก่อนชิมเป็นชู้กับผีแล้วก็ผีคนเป็นคือคิดว่าน่าจะทำ4เรื่องนี้ก่อนตามลำดับที่โหวตมาแล้วค่อยไปทำ Movie in Detail ของต่างประเทศซึ่งผลโหวตตอนนี้แน่นอนแล้วว่าเรื่องแรกของต่างประเทศคือเรื่อง Weapons เมื่อปี 2025 นี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับและสำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อไปอยากให้ผมมาเจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย